วันนี้เราสองคนนะคะทำหน้าที่พิธีกรในการดำเนินพิธีการในวันนี้ค่ะประธานกรรมการบริษัทการบินไทยประเทศไทยจำกัดดร.ชาดำรงลาบดีขึ้นกล่าวรายงานค่ะดร.ณรงค์ศรีเลิศวรกุลและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกระผมในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทการบินไทยผู้ดำเนินกิจการวงออฟเมเกอร์และในฐานะตัวแทนของเมเกอร์ในประเทศไทยกระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านได้สละเวลามาร่วมงานและเป็นสักขีพยานในการเปิดศูนย์วิจัยพัฒนาผลิตอิเล็กทรอนิกส์และพื้นที่ในการเรียนรู้สำหรับนักประดิษฐ์สวผอ.หรือ Research and Development Electronic Innovation Creative Hub หรือ RISC นะครับซึ่งเป็นศูนย์บ่มเพาะฮาร์ดแวร์สตาร์ทอัพแบบครบวงจรประกอบไปด้วยเครื่องจักรผลิตทันสมัยคุณภาพสูงเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาวิจัยทีมวิศวกรดีไซเนอร์คอยให้คำแนะนำในการออกแบบนวัตกรรมใหม่ๆกระผมขอรายงานการเปิดศูนย์กันต่อไปนี้บริษัทการบินเทคได้เริ่มต้นก่อตั้งขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 2006 โดยดำเนินการกิจการออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าบอร์ดทดลองอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์โมดูลเพื่อการศึกษาในงานวิจัยด้านนวัตกรรมต้นแบบในปี 2009 ได้ร่วมมือกับทีมงาน Arduino ออกแบบบอร์ดรุ่น Arduino Nano ซึ่งเป็นที่ฮิตติดตลาดมาจนถึงทุกวันนี้บริษัทได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันตามเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการของเมเกอร์โดยตลอดมาและได้ประสบความสำเร็จเป็นที่นิยมยอมรับจนมีตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกบริษัทได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเมเกอร์มูฟเมนต์มาโดยตลอดและได้เห็นการพัฒนาของวงการนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นในฝั่งตะวันตกด้วยปณิธานและคำมั่นสัญญาอันแรงกล้าที่จะกลับมาพัฒนาวงการเมเกอร์และฮาร์ดแวร์สตาร์ทอัพในประเทศไทยปี 2013 บริษัทการบินเทคประเทศไทยจึงได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อสนับสนุนและนำผลงานนวัตกรรมฝีมือของคนไทยออกไปจำหน่ายทั่วโลกณตอนนั้นบริษัทได้เล็งเห็นถึงปัญหาของเมเกอร์ไทยที่ขาดอุปกรณ์เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยอีกทั้งยังขาดพื้นที่ที่ให้มาพบปะแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อให้เกิดความร่วมมือกันและเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวในปี 2014 บริษัทจึงได้เปิด Maker Space ขึ้นที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ไอทีมอลล์พระราม 9 โดยมีชื่อว่า Home of Maker ซึ่งมีการให้บริการแบบครบวงจรอีก4ประเภทด้วยกัน 1. DIY Electronic Shop จำหน่ายบอร์ดทดลองอิเล็กทรอนิกส์ที่เราออกแบบเองและเทคโนโลยีล่าสุดที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อให้สตาร์ทอัพไทยได้ใช้เทคโนโลยีที่ทัดเทียมกับต่างชาติ 2. Maker Space พื้นที่สำหรับอุปกรณ์เพื่อใช้ในการสร้างงานต้นแบบ 3. Learning Center ที่สำหรับการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิด 4. Funding เป็นการให้บริการหาเงินทุนมาสนับสนุนและผลิตสินค้าออกจำหน่ายโดยเน้นจาก crowdfunding เป็นหลัก Home of Maker ได้รับการตอบสนองจากสังคมไทยเป็นอย่างดีทำให้สังคมไทยได้เริ่มรู้จักนวัตกรรมทำเองหรือ DIY หรือ Do It Yourself มากขึ้นและได้มีผลงานสตาร์ทอัพที่มีความประสบความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากศูนย์นี้ในปี 2015 บริษัทได้ร่วมมือกับสปชช.เชฟรอนจัดงาน Bangkok Mini Maker Fair เพื่อทำให้ Maker Movement ในประเทศไทยซึ่งได้ผลตอบรับการเกินคาดหมายนอกจากนั้นยังได้ร่วมมือกับ Creative Space เปิด Home of Maker สาขาที่ 3 ในศูนย์การค้า Future Park รังสิตเพื่อเพิ่มการให้บริการกับนักศึกษาและเมเกอร์ที่อยู่ในละแวกนี้จากประสบการณ์ในเมืองไทยกว่า 3 ปีทำให้บริษัททราบถึงปัญหาในการสร้างงานต้นแบบให้มีรูปทรงที่ดึงดูดและเหมาะสมเป็นเรื่องยากเพราะไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นด้วยมือได้จะต้องมีเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงในการสร้างชิ้นงานรวมทั้งยังต้องมีการคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆหลายด้านมาช่วยกันวิจัยออกแบบทำให้สินค้าตรงกับความต้องการของตลาดและนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้อุทยานวิทยาศาสตร์เป็นทางเลือกที่ชัดเจนเพื่อเป็นการส่งเสริมสตาร์ทอัพอย่างจริงจังตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีดร.สมคิด จารุศรีพิทักษ์ประเทศ
บริษัทได้ร่วมมือกับสวทช.เปิดศูนย์บริการแห่งนี้เพื่อลดระยะเวลาทำสินค้าสู่ตลาดโดยใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยคุณภาพสูงและยังมีบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในสวทช. ทั้ง4หน่วยงานคอยให้คำปรึกษาโครงการนี้ยังได้รับการสนับสนุนจาก BOI ด้วยกระผมมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าศูนย์แห่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเมเกอร์และฮาร์ดแวร์สตาร์ทอัพของคนไทยให้เร่งออกแบบนำผลงานสินค้าของตัวเองออกสู่ตลาดโลกได้อย่างรวดเร็วและไม่แพ้ชาติใดในโลกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณครับครับผมเราได้ไขปริศนานะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทางคุณชานนท์ที่ได้มาเริ่มส่วนนี้จริงๆแล้วเราเริ่มกันมาสักประมาณ2 ปีแล้วนะครับแล้วก็ในวันนั้นจริงๆเราก็ได้คุยกันไม่นานหลังจากนั้นก็ลุยเลยอันนี้คนนี้แมนนูแฟคเจอร์จริงๆคือเทคนิคซึ่งมันเริ่มเรียนมากขึ้นแล้วมันเริ่มใกล้ความการใช้งานได้มากขึ้นเพราะว่ามันเกิดมาจากสายตรงโรงเรียนได้เกิดเนี่ยเขาสามารถที่ทำเองได้นะครับแต่ว่าของพวกนี้ในยุคแรกเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ของพวกนี้สิ่งนั้นเป็นมาเกิดขึ้นแล้วเรากระโดดลงมาทำด้านนี้สิ่งที่เราเจอก็คือว่าแต่ว่าพัฒนาได้นะสิ่งที่เราเจอคือว่าความเข้าใจและก็ซัพพอร์ตกับอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไหนๆคุณชานนท์ก็อยู่ในโครงการและก็หลายผู้นำโครงการเนี่ยขอเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อวิทยาศาสตร์นะครับดร.กฤษชัยสมสมานครับผู้ผลักดันมินิเวกแฟร์ปีที่แล้วนะครับผมขอเชิญครับผมกับเป็นแขกรับเชิญทุกท่านนะครับไม่ได้ตั้งตัวเลย คืออยู่แทนดึงมาบอกว่าช่วยขึ้นมาผมพูดด้วยแล้วกันนะครับก็ย้อนหลังไปผมเริ่มงงๆเลยนะครับแทนที่ทำอะไรเร็วมากนะครับจำได้ว่าวันที่แทนเข้ามาหาผมคือประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับตอนนั้นเราก็เข้ามาทักทายวันวันเกิดกันนะครับก็เลยลากแทนว่าแทนไหนๆลองเข้ามาดู facility ซิในอย่างวิทยาศาสตร์ว่ามีอะไรที่จะช่วยซัพพอร์ตแทนซัพพอร์ตสังคมเมกเกอร์ของเราได้บ้างนะครับจากวันนั้นมาถึงวันนี้เร็วมากนะครับแทนมาอยู่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มาเปิดออฟฟิศอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในส่วนนี้ก็คือเราเองนะครับกสวทช.เนี่ยพยายามที่จะหาวิธีการที่จะสนับสนุนกลุ่มเมกเกอร์นะครับเราได้ยินคำว่าเมกเกอร์มาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ในบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่ป๊อปปูล่าเพราะว่าวัฒนธรรมของเมกเกอร์เนี่ยวัฒนธรรมทำเองที่พวกเราช่วยกันตั้งชื่อกันขึ้นมานะครับอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยในเมืองไทยมากนักนะครับในต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเขามีการาจมีโรงรถที่มีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพร้อมที่เขาจะเข้ามาสร้างเข้ามาเปลี่ยนโมดิฟายอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของเขาแต่บ้านเราเนี่ยเราไม่ค่อยมีอย่างนั้นอยู่ในบ้านเรามักจะมี entertainment center นะครับเราออกแนวบันเทิงนะครับเราไม่ค่อยจะมีโอกาสที่จะได้มาใช้ฝีมือในการพัฒนาอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็เลยเกิดคอนเซ็ปต์ของ Maker Space ขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าโรงรถที่บ้านเราไม่มีเครื่องมือเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาเครื่องมือต่างๆเนี่ยมาใช้เพื่อที่จะประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆนะครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเข้าไปหา Maker Space ได้ Maker Space จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมีเครื่องเจาะเครื่องกลึงนะครับ Maker Space ที่ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วดูว่า Maker Space จะเป็นเรื่องของequipment หนักนะครับ Maker Space ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือวัดต่างๆในเครื่องมือแบตเตอรี่อะไรต่างๆซึ่งส่วนนี้ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความง่ายความสะดวกที่เราสามารถที่จะเข้าถึงอุปกรณ์ดีๆได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนครับตรงนี้แหละส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเราอยากจะเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเวลาที่เรามีไอเดียต่างๆเรามีพื้นที่ที่จะ exercise ไอเดียของเรานะครับคำว่า maker เนี่ยขึ้นมาในระดับประเทศที่ให้คนต่างประเทศได้รู้จักกับคำว่า maker ขึ้นมานะครับในวันนี้ก็เลยต้องขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งและนับว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับของการเติบโตของวงการเมกเกอร์ในเมืองไทยนะครับที่แทนแล้วก็กราวิเทคนะครับได้ช่วยผลักดันตรงนี้ขึ้นมานะครับสวทช.เองนะครับเราเองก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ที่เชียงใหม่ก็จะมีเชียงใหม่เมกเกอร์ปาร์ตี้นะครับพวกเรากราวิเทคเองสวทช.เองกับทีม
IoT Internet of Things ทั้งหลายนะครับก็ไปร่วมงานกันที่นั่นไปเปิดบูธกันไปพูดคุยกันไปแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์วันที่25 กุมภาพันธ์ที่อุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยที่นี่เราก็จะมี Maker Party ที่แทนที่พูดถึงเมื่อสักครู่ใช้ชื่อว่า Makerholic จะเป็น First Makerholic ในประเทศไทยนะครับแล้วเราก็จะมีการย้ายไปจัด Makerholic ตามที่ต่างๆเพื่อให้ Maker เนี่ยได้มาร่วมกันได้มาเจอกันได้มาแชร์ไอเดียกันและให้คนที่ยังไม่รู้จัก Maker ได้เข้ามารู้จักได้ทำความรู้จักได้ใกล้ชิดได้เรียนรู้ความเป็น Maker มากขึ้นนะครับผมก็เลยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสร้างมาตรฐานสร้างพื้นฐานที่ดีให้กับสังคมไทยให้เกิดนวัตกรรมต่างๆเพิ่มเติมขึ้นจากความเป็น Maker นี้ครับผมขออนุญาตครับขอบคุณครับสวัสดีครับในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติท่านดร.ณรงค์ ศิริเลิศวรากุลประธานในพิธีขึ้นกล่าวเปิดงานค่ะกับเรียนท่านประธานกรรมการบริษัทการบินแห่งประเทศไทยต่างๆนะครับท่านดร.ชานนท์ตุลาวดีนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับในนามของสวทช.นะครับที่ทางกรวิเทคให้ความไว้วางใจทางสวทช.ที่มาจัดตั้งบริษัทแล้วก็มีศูนย์อยู่ที่อาคารแห่งนี้ที่เรียกว่าศูนย์อาคารนวัตกรรม1นะครับเรามีอาคารนวัตกรรม2อยู่ใกล้ๆกันก็เป็นตึกขนาดใหญ่ที่ตึกหนึ่งนะครับที่จะมีมูฟเมนต์ขึ้นอีกเยอะแยะมากมายในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็มีเอกชนมาทำงานร่วมกับเรามากขึ้นเรื่อยๆเราคาดหวังจะมีเอกชนเข้ามาทำงานร่วมกับเราถึง200 บริษัทในอนาคตอันใกล้นะครับแล้วก็ในนามของรัฐบาลเองนะครับท่านนายกเองท่านรองนายกสมคิดนะครับรวมทั้งท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเรื่องสตาร์ทอัพเป็นอย่างมากนะครับจะมีการจัดงานสตาร์ทอัพไทยแลนด์ในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่จะขับเคลื่อนประเทศนะครับให้มุ่งเน้นเรื่องเกี่ยวกับที่ท่านรองสมคิดใช้ว่าเป็นนักรบรุ่นใหม่นะครับคนที่มีความคิดคนที่มีความสามารถลุกขึ้นมาพัฒนานะครับสร้างนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ส่งออกนวัตกรรมเหล่านั้นให้กับประชาชนคนไทยรวมทั้งประเทศต่างๆได้เห็นนะครับว่าคนไทยมีแนวคิดมีความสามารถในการที่จะพัฒนาแนวความคิดนั้นไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับงั้นการทำงานในขณะนี้ต้องถือว่าคุณชานนท์มองเห็นอนาคตนะครับอย่างชัดเจนนะครับที่เริ่มลงทุนในขณะนี้และยึดหัวหอกเป็นรายแรกนะครับในประเทศไทยที่จะทำธุรกิจในสิ่งเหล่านี้ผมเรียนนะครับในบริเวณแห่งนี้มีทั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีทั้งมหาวิทยาลัย AIT มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่มีนิสิตนักศึกษาต่างๆมีไอเดียต่างๆรวมทั้งราชภัฏราชมงคลที่อยู่ในระแวกนี้รวมทั้งนิคมอุตสาหกรรมจำนวนมากที่อยู่ในระแวกนี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งสำคัญนะครับที่เป็นทรัพยากรสำคัญทางด้านแนวความคิดต่างๆที่เราสามารถจะดึงแนวความคิดเหล่านี้นะครับมาพัฒนาต่อยอดมาใช้ Maker Space เหล่านี้พัฒนาจากแนวความคิดออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ออกมานำเสนอให้เป็นรูปธรรมให้กับคนที่จะลงทุนต่อไปข้างหน้านะครับพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมต่อไปข้างหน้าและผมเชื่อนะครับด้วยการทำงานร่วมกันกับกรวิเทคประเทศไทยกับทางสวทช.นะครับโดยเฉพาะทางดร.เจตริกนะครับที่ดูแลอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งนี้นะครับจะขับเคลื่อนนะครับให้พื้นที่แห่งนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งที่สำคัญสำหรับการพัฒนาสตาร์ทอัพสำหรับประเทศไทยนะครับและในโอกาสนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทางบริษัทเป็นอย่างสูงนะครับที่มาถึงจุดนี้ที่จะเริ่มประกอบธุรกิจที่แห่งนี้เพิ่มเติมหลังจากที่ได้เปิดแล้วในหลายแห่งในประเทศไทยผมจะว่าที่นี่น่าจะเป็นแห่งที่4ใช่ไหมครับในประเทศไทยนะครับก็หวังว่าจะขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมมากกว่าที่นี่นะครับ4 แห่งอาจจะไม่พอสำหรับประเทศไทยยังมีอีกหลายที่นะครับในภูมิภาคทั้งในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ก็ยังมีพื้นที่อีกเยอะแยะมากมายสำหรับการเจริญเติบโตในธุรกิจนี้และขอให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับที่ตั้งใจไว้แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นหลักสำคัญในการพัฒนาสตาร์ทอัพสำหรับประเทศไทยแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณเลย